นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแปลว่าอะไรไม่ถามมหา แปลว่าอะไรนะโมไม่อ่านไม่ต้องเปิดแปลว่าอะไรฮะขอนอบน้อมด้วยอะไรด้วยนะโมเป็นมโนนะโมนอบน้อมด้วยมโนคือใจนะนอบน้อมด้วยใจพอใจน้อมในกายวาจาก็น้อมใจดีใช่ไหมกายวาจาก็ดีนะใช่ไหมถ้าใจไม่ดีอยู่ที่ไหนก็มีความทุกข์ใช่ไหมแค่นะโมตัวเดียวเนี่ยถ้าเราทำใจเราดีนอบน้อมแล้วเรานั่งหลับตาดูหลับตาแล้วก็ทำใจเรานอบน้อมถ้าเรานึกว่าเรามาอยู่อย่างนี้ยังได้ไหว้พระนะได้กราบพระได้ไหว้พระได้สวดมนต์มันเป็นโชคคนอยู่ข้างนอกนี่ยังไม่ได้ไหว้พระเลยเยอะแยะเลยใช่ไหมไม่มีโอกาสจะไหว้ต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนหรือมีโอกาสแต่ไม่ยอมไหว้พระก็พอกันไม่ใช่มีโอกาสนะโอกาสยากมากก็ได้กราบพระได้ไหว้พระไหว้เป็นไหมใช่ไหมนอบน้อมเป็นไหมนอบน้อมไม่เป็นก็ไม่พบคุณค่าของจิตใจงั้นคุณค่าจิตใจเราอยู่ที่ความนุ่มนวลนะไม่กร้าวไม่กระด้างไม่หยาบถ้าหยาบเนี่ยไม่พบความดีหยาบด้วยอะไรด้วยราคะหยาบด้วยโทสะไฟแค้นไฟพยาบาทหยาบด้วยโมหะความหลงความมืดมันจมอยู่กับความมืดเพราะราคะจึงมืดใช่ไหมเพราะโทสะจึงมืดพอมืดแล้วเนี่ยมันจึงทำผิดได้หมดอันพอนะโมปั๊บใจเราต้องสว่างขึ้นนอบน้อมตั้งใจต้องตั้งขึ้นมาถ้าเราสวดไปเราไม่ตั้งใจขึ้นมาได้ที่ปากไม่ได้ผลที่จิตตัวมันมีพลังเนี่ยมหาศาลเนี่ยอธิษฐานอะไรก็สำเร็จผลใครไม่คิดจะช่วยเราเนี่ยต้องช่วยเรานะเนี่ยมหาตั้งจิตอธิษฐานดีๆระดับเบื้องสูงบอกว่าดูว่าถ้ามีพวกเราเป็นคนที่มีความพร้อมมีคุณภาพดีใครที่สามารถช่วยงานช่วยการได้ให้หลวงพ่อช่วยดูนะพระเจ้าหลานเธอมีพระดำริมาแล้วก็ได้อ่านที่ทุกคนเขียนเลยต้องมาเนี่ยมาเพราะทุกคนเขียนถึงอ่านแล้วก็ทรงถวายให้พระองค์พาท่านได้อ่านด้วยนะท่านได้เห็นการพัฒนาการของทุกคนเนี่ยทุกคนสามารถทำให้ท่านได้อ่านเรื่องดูนี่ของมหาก็ทรงถวายพระเจริญเธอทรงทอดพระเนตรเลยใช่ไหมบุญหมดแล้ว มาบอกบุญหมดแล้วใช่ไหมบุญหมดเพราะเราใช้บุญมากไปเห็นมันหมดได้เห็นไหมบุญก็หมดได้บาปก็ต้องหมดได้สิ
ถูกไหมบาปก็หมดได้มีได้ก็จนได้ใช่ไหมจนใดก็ได้แต่อย่าจนใจใช่ไหมจนใจนี่แย่เลยนะเขาขังเราได้แต่อย่าขังใจเราก็ใช้ได้อิสระก็เราคือใจเราเนี่ยพระชรธรรมแปลว่าอะไรให้แปลสั้นๆว่าเรามีอิสรภาพโดยธรรมแปลไม่ต้องตรงตัวหนังสือพระชรคือชื่อพระองค์ท่านใช่ไหมเราแปลใหม่เลยเราเป็นอิสระโดยธรรมธรรมะเนี่ยธรรมะยังเปิดประตูคุกให้มาหากันได้เลยมานั่งคุยกันได้เหมือนกับญาติมิตรจริงๆสวดดีมากนะมหานำทีมสวดดีมากแต่สิ่งที่สำคัญคือใจนะใจต้องดีด้วยอย่าไปกังวลใช่ไหมอย่ากังวลอย่าไปวิตกกังวลจนเกินควรนะโมน้อมน้อมด้วยใจบูชาอะไรพระพุทธเจ้าใช่ไหมบูชาอะไรที่พระพุทธองค์แหละอยู่ในประโยคนี้หมดเลยบูชานะโมตัสสะภะคะวาภะคะวาคือพระมหากรุณาที่คุณโปรดสัตว์45 พรรษานี้พระเจ้าโปรดสัตว์มากมายมหาศาลเดินด้วยเท้าพระบาทเหยียบย่างไปทั่วในชมพูทวีปสอนสัตว์โปรดไม่เลือกเลยนะโปรดแม่หมาโจรโปรดแม่โสเภณีโปรดแม่เด็กผู้หญิงเข็นใจคนยากจนโปรดหมดไม่ใช่กษัตริย์อย่างเดียวไม่เลือกเลยนี่มันมาโปรดพวกเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมะนะเพราะทุกคนมีคุณค่าทำอย่างไรทุกคนมีคุณค่ามีคุณค่ามีคุณค่ามาบอกให้พวกเรามีรู้ตัวเองว่ามีคุณค่านะอย่าทิ้งคุณค่าเรายังมีความพร้อมตายังมองเห็นอยู่นะใช่ไหมมือยังมีเท้ายังมีความคิดก็ยังมีไม่น่ากลัวกับโลกนี้เลยเราสามารถทำอะไรก็ได้ชีวิตเราช่วยผู้หญิงทำงานได้เยอะแยะเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงไปอยู่ที่วัดเดี๋ยวจะเลี้ยง เดี๋ยวจะเลี้ยงไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยแข็งแรงทุกคนสำคัญเรามีคุณค่าอย่างต้องถามพระองค์พาพระเจ้าหลานเธอมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่าแล้วเรามีคุณค่าหรือยังที่จะขอสิ่งนี้มีนักโทษผู้ต้องขังอยากให้ช่วยเหลือท่านพระองค์ท่านถามว่าแล้วเรามีอะไรดีล่ะที่จะช่วยเป็นคำถามที่เป็นหัวใจของโครงการนี้เลยวันนี้ที่พวกเราเขียนไปมันบ่งบอกถึงคุณค่าตัวหนังสือทุกตัวนี่จากความรู้สึกที่จริงเนี่ยมีคุณค่ามากก็พยายามจะดูพยายามให้มีการช่วยเหลือพิจารณาอย่างไรที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ทำไงเมื่อเราออกไปแล้วก็มีการดูแลต่อไปไม่ทอดทิ้งกันก็ยังนั่งคิดกันมาคราวนี้ยังมาเพื่อ1รับปากว่าคราวที่แล้วว่าจะมาเยี่ยม2มาตามที่เขียนไปบอกว่าอยากให้มาเลยนะเห็นไหมมาหาเลยแต่ทุกคนมีจิตที่ดีมากปกตินิมนต์มาเนี่ยไม่ค่อยไปรัฐบาลอินเดียนิมนต์เมื่อเดือนก่อนนู้นก็ไม่ได้ไปที่เซมเหมือนกงสุลประเทศจีนนิมนต์ก็เลื่อนไปไม่ได้ไปแต่มาที่นี่มายากเลยนะต้องนั่งรถมาไกลจะมาเห็นหน้าแล้วทุกคนดีไม่มีความสุขดีสุขที่ใจนะเนี่ยนะโมตัสสะเสียงชัดเจนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนที่เขานั่งอยู่ในนี้ที่เขาได้รู้ว่าถ้าทำดีต้องได้ดีสิถ้าทำดีต้องได้ดีข้อที่1เห็นไหมที่เรามานั่งตรงนี้ได้เราทำความดีนะเข้ามาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติพาเข้ามาเพื่อทำตัวนี้ให้เป็นคนดีน่าเชื่อถือต้นทุนของเราก็คือความดีชีวิตไม่ใช่อย่างอื่นเราสวดมนต์เป็นนะโมตัสสะเรื่องใหญ่ใช่ไหมมหาท้าวสักกะเทวราชเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ถ้ำอินทสาระฟังธรรมทำปัญหา14ข้อจนดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันศรัทธาพระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศตนแสดงตนเป็น
ถึงพระพุทธศาสนาโดยการเปล่งวาจาว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระหัตถ์รูปปัตถภีเปล่งวาจาทั้ง3ครั้งเนี่ยเทวดาเนี่ยยังสวดในบทนี้เลยท้าวสักกะเทวราชถ้ามีทัศระอยู่ที่นอกเมืองพระนครราชคฤห์หลวงพ่อเคยไปที่นั่นพระอาจารย์เคยไปที่นั่นไปไหว้พระในถ้ำเทือกเขาที่นี่ไม่ใช่ของเล่นนะโมเป็นมโนไหมน้อมด้วยใจพระรู้คุณของพระพุทธเจ้าองค์พระกวาใช่ไหมแสดงพระมหากรุณาธิคุณเลยการรู้คุณในเรื่องใหญ่มากนะเห็นไหมให้เรารู้คุณให้ได้สวดไปไม่รู้คุณพ่อแม่ไหมเห็นไหมทุกคนเริ่มรู้สึกเลยว่าเราต้องเรื่องหนี้พ่อหนี้แม่ไม่ใช่ไปอาฆาตไม่ใช่ไปโกรธไปเกลียดบาปซ้ำไปอีกต้องรู้พระคุณท่านเราเป็นแม่เราก็อยากให้ลูกเรารักเราเป็นลูกก็อยากให้แม่เรารักเราเช่นเดียวกันความรู้คุณนี่สำคัญมากเลยถ้าเรารู้พระคุณทุกอย่างเนี่ยพระคุณที่เรารู้เนี่ยเราบูชาคุณพ่อแม่เนี่ยจะคุ้มครองเราเพราะเราจะไม่มานั่งตรงนี้พระคุณพ่อแม่จะคุ้มครองเราแต่เพราะเรามองข้ามไปข้อที่หนึ่งเรามองข้ามคุณพ่อแม่ไปเราจึงพลาดพลังเพราะถ้ารู้คุณพ่อแม่เราจะไม่ทำไม่แต่เล็กน้อยเราจะไม่ใช้ธาตุน้ำธาตุเนื้อเลือดก้อนเลือดของพ่อของแม่เนี่ยไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่พอเรามาไหว้พระสวดมนต์เนี่ยเราใช้ธาตุพ่อธาตุแม่มาทำนะเราไหว้พระเท่าไหร่พ่อแม่ได้บุญเท่านั้นนะเห็นไหมเราไม่มีโอกาสเอาข้าวเอาน้ำไปให้ไหว้พระเนี่ยแหละด้วยธาตุพ่อธาตุแม่นึกถึงพ่อแม่ด้วยเพราะที่เราไหว้เนี่ยไหว้ด้วยธาตุพ่อธาตุแม่เนื้อหนังมังสาพวกนี้ของพ่อของแม่มาไหว้เท่าไหร่พ่อแม่ได้บุญเท่านั้นพ่อแม่ตายแล้วก็เอาบุญกุศลไปพ่อแม่อยู่ได้บุญกุศลเท่านั้นแค่คิดเพียงแค่นี้จิตใจมีพลังเลยนะไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับพ่อแม่เราบุคคลที่หาได้ยากในโลก2จำพวกพ่อแม่กับครูอาจารย์ที่มีศีลธรรมยากมากในสิ่งนี้จะสำคัญมากไหว้เมื่อไหร่นึกถึงพ่อแม่ไหมนะโมเพราะนะโมขึ้นเนี่ยต้องน้อมนึกถึงพ่อแม่ด้วยนะบูชาคุณพระพุทธเจ้าต้องผ่านคุณพ่อคุณแม่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตใช่ไหมไกลจากกิเลสพวกเรายังไม่ไกลจะต้องมารับทุกข์โทษภัยแม้อยู่ในโลกอยู่ข้างนอกก็มีโทษทุกข์ภัยเหมือนกับพวกเราเพียงแต่ว่าเรามีกฎเกณฑ์อันหนึ่งเกิดขึ้นผิดกฎหมายก็ต้องใช่ไหมมาหาก็ต้องว่าไปตามกฎเกณฑ์ของทางกฎหมายยอมรับผิดแล้วก็ต้องชำระกันไปโชคดีที่ยังชำระได้ถ้าชำระไม่ได้ประหารชีวิตแม้หนีอยู่ข้างนอกก็ต้องติดคุกกรรมอีกมากมายต้องใช้เวรใช้หนี้ใช้กรรมอีกมากไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะหนีพ้นไว้เล่าให้ฟังวันพรุ่งนี้วันนี้มาเยี่ยมก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากอรหังเนี่ยไกลจากกิเลสบูชาพระเจ้าแล้วมาดูตัวเรานะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระเจ้าตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองตรัสรู้อะไรตรัสรู้ธรรมะข้อใดข้อที่ทำให้ดับทุกข์ได้แปลสั้นๆแค่นี้มหาไม่ต้องไปแปลมากธรรมะข้อใดที่ดับทุกข์ได้ธรรมะข้อนั้นที่ตรัสรู้ถูกไหมที่เรียกว่าอริยสัจธรรมชื่อเต็มๆอริยะก็คือออกจากโทษทุกข์ภัยความจริงนี้สัจจะธรรมะนี้เป็นธรรมดาข้อนี้ออกจากโทษทุกข์ภัยได้ออกจากกิเลสได้จึงอรหังย้อนกลับเลยนะสัมมาสัมพุทโธจึงอรหังและภควาแปลไปอย่างนี้นะถ้ากลับไปอย่างนี้เห็นไหมกลับจากสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธมาอรหังมาภควาเรานอบน้อมบูชา1 2 3ขอบูชา3 2 1ไม่ใช่หวยนะ3 2 1เดี๋ยวมาบอกว่าหวยออกแล้วใช่ไหมเนี่ยความเข้าใจนะเห็นไหมให้เข้าใจได้มั่นใจแต่ว่าการที่ได้พบกันเนี่ยทุกคนมีบุญให้เชื่อตัวเองเลย
ปฏิบัติอยู่ตามป่าช้าภูเขาเห็นพบมามากผีสางนางไม้เนี่ยผีการพนันก็นั่งเล่นไพ่ไอ้ผีเล่บ้าอุปทานสิ่งใดเป็นผีเมื่อตายไปแล้วในภพภูมิหนึ่งเนี่ยที่ยังไม่ไปไกลมากสัมภเวสีก็จะเป็นอย่างนั้นก็นะเต็มไปหมดไม่ช่วยพอตายไปแล้วจะพ้นโทษทุกภัยนะหนักเข้าไปอีกไม่มีปัญญานั่งปั้นหม้อดินอยู่ในทุ่งนาบอกว่าตายไปแล้วไม่เชื่อก็ยังปั้นหม้อดินอยู่นั่นเพราะอะไรอุปาทานใช่ไหมอุปาทานในอัตตาใช่ไหมอุปาทานในทิฏฐิใช่ไหมอุปาทานในกามใช่ไหมกามอุปาทานที่ถูกอุปาทานสัพพะอุปาทานอัตวาทุปาทานอุปาทานสี่จำได้ไหมอุปาทานตัวนี้ร้ายนักหนามันสร้างภพใช่ไหมอุปาทานก็สร้างภพแล้วมีชาติเกิดอุปาทานชอบหมาก็เข้าท้องหมาชอบควายก็ท้องควายจิตเนี่ยนับโมเมื่อกี้นอบน้อมบูชาพระเจ้าก็ไปสูงเลยเราเกิดทุกข์ภัยอยู่ในนี้สวดบทนี้บทเดียวใจให้จริงแต่อย่าลืมทุกครั้งก่อนสวดนึกถึงพ่อแม่ด้วยได้รับรองได้ว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลยเชื่อของจริงผ่านมาหมดแล้วไม่ใช่พระปาริยัติมาหาหลวงพ่อได้อยู่ในอินเดียในเนปาลในทุกที่อยู่กับความร้อนความทุกข์อยู่กับคนจำนวนมากมายอยู่กับผีสางนางไม้อยู่กับสัตว์เดรัจฉานรอดมาได้นั่งตรงนี้ผ่านมาเห็นไม่เยอะเพราะฉะนั้นอย่างนี้มาคุยกับพวกเราได้ว่าธรรมะไม่ใช่แค่เพียงแค่พูดต้องเข้าใจต้องมั่นใจเลยนี่ดูตาหลวงพ่อเนี่ยกำแพงวันนี้ไม่มีค่าเลยไม่มีค่าความรู้สึกเราใหญ่กว่าอีกมากมายพวกนี้ไม่มีค่าหรอกอดทนขันติอดทนพอไหมพอรอดไม่พอตายใช่ไหมอดทนจะชอบจะชังอดหลวงปู่ขานพระอริยเจ้าเชียงรายตายไปแล้วลาสังขารไปทุดงอยู่ทุดงมากๆในป่าไม่มีข้าวกินกบมันมานั่งร้องอบท่านบอกว่าอดทนหิวให้ทนอดและทนให้ได้อดมันหิวทนให้ได้ทนต่อความไม่มีความอยากลำบากอดให้ได้กัดฟันสู้เลยมันจะสู้เราได้อย่างไรไม่ต้องกลัวอดทนไม่พออดแล้วก็กลั้นไว้ถูกใจไม่ถูกใจกลั้นไว้อย่าอาฆาตนะอย่าทำความชั่วยั้งมันรู้ไหมทุกคนเนี่ยเส้นทางมันมีกรรมวิบากจำได้ไหมมหาพระทะเลาะกันพระกอตีพระขอพิพากษากันไม่ลงตัวถึงสมเด็จโตบอกว่าพระกอตีพระขอถูกตีใช่ไหมแต่สมเด็จโตบอกว่าพระขอผิดโอ้เป็นเรื่องเลยถูกตีทำไมผิดเหตุปัจจัยแสดงว่าพระขออดีตเคยตีเข้ามาจึงถูกตีนะพี่ภาษาในปัจจัยที่มานั่งตรงนี้เพราะเคยไปขังเข้ามาเคยไปกักเข้ามาเคยไปทรมานเข้ามาไม่รู้อันหนึ่งต้องมาเกิดอย่างเนี้ยต้องใช้ไม่รู้ไปทำอะไรก็ไว้ต้องใช้เรื่องไปเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องให้ได้แต่สำคัญต้องชดใช้เพราะเคยทำก็มาเพราะคิดอย่างนี้ทำไมอย่าอาฆาตนะพระขอจึงไม่อาฆาตเพราะว่าสิ่งนี้ตัวเองเคยทำมาจริงไม่อาฆาตพระกอที่ตีอภัยเกิดขึ้นไหมให้อภัยถ้าอาฆาตล่ะก็โกรธกันต่อไปก็จองเวรจองกรรมกันไม่จบสิ้นมันอยู่ที่ก่อเวรก่อกรรมไม่จบอย่าไปมองใครมองเรานิ่งก็ได้นิ่งได้พบธรรมะนิ่งไม่เป็นไม่พบธรรมะเนี่ยอยู่ที่ใจเราให้นิ่งแต่ไม่ต้องมีสมาธิให้มันนิ่งพอมันนิ่งมันสงบปั๊บมันเข้าถึงธรรมได้และที่สำคัญเราจะเข้าถึงคุณธรรมได้มีคนช่วยเราช่วยตัวเองได้ไหมพระองค์ท่านบอกเราช่วยตัวเองได้ไหมความดีเราช่วยตัวเองได้อย่างถ้าช่วยได้เทวดาก็ช่วยเราได้เรื่องจริงทุกอย่างมีหมดทุกเรื่องยิ่งอยู่ในแดนในคอกในทุกสิ่งทุกอย่างอนุโมทนา
อยู่ในที่ต่างๆมีทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมเราพอนะโมตัสสะแล้วต้องนอบน้อมนุ่มนวลในใจก็ไม่กล้าวไม่กระด้างเดี๋ยวต้องมีเมตตานะกรุณาเดี๋ยวพวกนี้เขาไปสอนวิชาแหกคุกให้จริงๆคุกใจ คุกใจเราเนี่ยแหกได้นะขังอื่นขังได้ขังใจเนี่ยนะใช่ไหมอยู่ที่ไหนถูกขังใจไว้แย่จังทรมานมากอยู่ตรงไหนก็สบายโอ้นี่กว้างขวางใหญ่โตมหาศาลมีพรรคพวกเยอะแยะยังได้คุยกันออกข้างนอกมาหาเพื่อนคุยไม่ได้กับยกในมีเพื่อนคุยใช่ไหมมีอยู่ข้างนอกมีข้าวกินข้างในมีข้าวกินไอ้อย่างเนี้ยคนได้แต่จะคิดใช่ไหมคิดให้มีความสุขก็ได้คิดให้มีความทุกข์ก็ได้แต่พระชรธรรมคิดจะเป็นธรรมะพอคิดเป็นธรรมะเข้าใจตัวเองเรื่องกรรมเรื่องนี้ขณะที่เปลื้องเราเปลื้องด้วยการสร้างคุณความดีใช่ไหมสร้างสติปัญญากลับไปแข็งแกร่งแต่ถ้าเราทนอยู่ไปเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนแมวออกไปก็ไม่ยิ่งไม่มีค่าเห็นไหมออกไปไม่มีค่าเพราะไม่มีค่าขึ้นมาเพราะเราไม่มีค่าเรามีความรู้สึกไม่มีค่าเลยใครมองเราก็วิตกกังวลไม่สบายใจเราหวาดผวาไปหมดเพราะเราไม่มีค่าแต่เมื่อเรามีค่าเนี่ยเราไม่กลัวใครใครบ้างไม่เคยผิดช่วยชี้หน่อยเลยเคยฟังไหมใช่ไหมเยซูขณะศาสนาอื่นนะศาสนาคริสต์ผู้หญิงถูกไล่ตีมาผู้หญิงทำผิดใช่ไหมจะต้องถูกลงโทษก้อนหินก้อนดินปาเยซูนั่งอยู่เยซูห้ามไว้ใช่ไหมเยซูถามว่าก่อนจะลงโทษเขาเนี่ยขอถามหน่อยคนตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมีใครบ้างที่ไม่เคยทำความผิดก้าวออกมาปรากฏไม่มีให้มองความผิดเป็นเรื่องธรรมดาคือเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้เราผิดก็ต้องยอมรับยอมรับอย่างเข้าใจการยอมรับอย่างเข้าใจกับการยอมรับอย่างไม่เข้าใจนี่ต่างค่ากันมากเลยเหมือนคนพิการนี่กว่าพวกเราอีกนอนพิการตามโรงพยาบาลขยับก็ไม่ได้แย่ถามว่าเขาทุกข์ไหมไม่ทราบอยู่ที่ใจเขาถ้าเขายอมรับได้เขาก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมแต่ก็ยอมรับไม่ได้คิดนึกเมื่อวานเราอย่างนั้นอย่างนี้เราเคยมีขามีแขนคิดไปในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงแล้วเนี่ยทุกข์นะฝากตรงนี้นะคิดในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเนี่ยทุกข์คิดในสิ่งที่จะเป็นจริงเนี่ยยอมรับจริงนั้นไม่ทุกข์เพราะเราหลอกตัวเองว่ายอมรับความจริงจริงทุกข์ลองดูสิเมื่อเรายอมรับความจริงไม่ทุกข์หน้าชื่นตาบานไม่ทุกข์เข้าใจตัวเดียวนะเข้าใจในดับทั้งหมดได้มันพี่น้องเรามาใช่พระชรธรรมภาพสวยมากอยากให้ทุกคนมาใช่ไหมให้พบญาติถึงตัวเห็นภาพเห็นแล้วยังชื่นใจแทนว่าทางเรือนจำช่วยเหลือให้ทุกคนได้พบญาติถึงตัวกันเลยให้โครงการได้เห็นภาพนั่นน่ะว่าได้เห็นปั๊บเราก็ได้คุยสิ่งที่ดีๆพี่น้องก็ยิ้มเราก็ยิ้มเคยเตือนว่าอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีใส่ให้เขาไปเขาก็แย่ไปด้วยใช่ไหมยิ้มเขาไว้เดี๋ยวก็มาร้องไห้ทีหลัง น้ำตาเราเนี่ยมีค่ามากอย่าหยดต่อหน้าคนกลืนกันไปไว้ข้างในเก็บไว้มีค่ามากมีค่ากับชีวิตเรามากเก็บไว้ค่อยร้องอย่าให้ใครเห็นอดไว้กลั้นไว้เห็นไหมอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้นจนเป็นอะไรเป็นตบะเนี่ยนั่งตัวแข็งภาวนาจนทุกเวทนาทำอะไรไม่ใช่ไหมไม่กลัวแล้วฝนจะตกแดดจะออกไม่กลัวเดินทางไกลขนาดไหนอยู่ในอินเดียอยู่ในรัฐต่างๆเดินทางกันเหนื่อยบางทีจอดรถกันนอนข้างถนนจำไม่น่ากลัวอะไรมาอยู่ประเทศไทยสบายมากเรื่องเล็กเลยเห็นพวกเรานั่งอยู่นี่เนี่ยหน้าตาผิวพรรณไปอยู่ชาวบ้านที่อินเดียแต่ดงกาศิลีโอ้มันหน้าดำปีตัวดำตัวนิดเดียวมีลูกอุ้มลูกนั่งขอทานเป็นแถวข้าวก็มันก็มีกินผ้าก็ชุดนั้นน่ะเป็นเดือนก็ชุดเนี้ยยังไม่ได้ใส่พัชรธรรมสวยๆผ้ามีให้ไม่มีผ้าปูนั่งพวกนั้นนั่งกับพื้นดินนั่งกับขี้วัวขี้ควายร้อนหน้าร้อนเนี่ยเหยียบไม่ได้เลยเท้าไปเนี่ย
เหมือนเราทรายคั่วแล้วลากเดินไม่ได้เลยแต่ไปช่วยชาวบ้านย่านนั้นไปโปรดไปบิณฑบาตคนจนไปบิณฑบาตหลวงพ่อบิณฑบาตทุกเช้าเขาใส่บาตรได้กินทุกฉันทุกวันก็ท้องเสียทุกวันไม่ถึงห้องน้ำมันท้องเสียก็ฉันมันจนยาไม่ต้องฉันแล้วเพราะเรายังมียาหรือว่าไม่มียาฉันนั่นอะไรน้ำปัสสาวะน้ำมูดยาเลิกฉันได้เลยพระพุทธเจ้าบัญญัติเลยนะฉันน้ำมูดใช่ไหมเป็นยาชั้นเยี่ยมเลยต้องฉันยาวัคซีนชูได้รอดมาได้นี่หนักกว่าพวกเราเยอะร้อนสาหัสหนาวกับหนาวสาหัสแต่สิ่งที่ได้คืออดทนอดกลั้นตบะมองเรื่องความทุกข์ธรรมดามากเลยธรรมดามากๆเลยไม่ใช่เรื่องซีเรียสหรอกเรื่องที่น่ากลัวคืออะไรเรื่องที่น่ากลัวคือความหลงใช่ไหมความไม่รู้ความเห็นผิดให้อยู่ข้างนอกยังมิจฉาทิฏฐิไม่มีศีลอยู่เพราะเรามีคุณค่ากว่าเยอะถ้าเรามีศีลแล้วมีสมาธิถี่แล้วเราตายขนาดนี้เราหลุดจากคุกของมนุษย์แล้วเราไปพบภูมิที่ดีแล้วแต่ขณะพวกที่กินเหล้าเที่ยวเตร่ให้มีรถเบนซ์นั่งมีอะไรนั่งมิจฉาทิฏฐิลงข้างล่างลงไปแช่กรรมในนรกอีกมากมายไก่กองของจริงไปนรกในช่วงมากมหาศาลเนี่ยไม่มีรอดสักรายไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะใครจะหนีกฎกรรมพ้นหนีไปในเวหาไอ้ลงไปในมหาสมุทรไอ้แทรกไปในบาดาลไอ้ซอกก็เป็นภูผากรรมตามไปกี่กัวมาชดใช้จนได้หนีคุกหนีตารางหนีได้ไอ้นี้กฎแห่งกรรมไม่พ้นด่าเขาก็ด่าเราตีเขาก็ตีเราทำอะไรว่าสิ่งนั้นต้องตอบแทนกลับคืนเราเสมอกฎธรรมชาติให้พวกเรามั่นใจในความดีทุกวินาทีที่ยืนที่นี่จนกว่าจะออกไปแล้วออกไปต้องมั่นใจทุกก้าวที่เดินไปบนความดีและสิ่งที่ทำไว้ทั้งหมดที่เขียนเนี่ยจะมีคุณค่าเชื่อว่าจะต้องมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือพวกเรามากขึ้นกำลังประมวลทั้งหมดแล้วก็การที่เราทำดีหนึ่งคนเนี่ยเราจะเป็นตัวแทนคนจำนวนมากให้เขาได้กล้ามาทำความดีมากขึ้นเพราะเขารู้เนี่ยขณะนี้ได้ทำความดีแล้วได้ผลได้โอกาสทางเรือนจำให้โอกาสให้ทุกอย่างและอาจจะได้โอกาสมากกว่านี้และอาจจะมีอะไรที่ดีมากกว่านี้เมื่อออกไปอาจจะมีอะไรช่วยเหลือมากขึ้นเพราะเราดีต่อไปคนที่เขาอยากทำความดีเขาก็เชื่อว่าดีนี่ทำได้ผลจริงๆหนึ่งเราสบายใจสองเรามีความสุขใจอยู่ตรงนี้ก็อยู่ได้สองเราได้รับการเอื้อเฟื้อจากมนุษย์จากเทวดาทั้งหลายแต่เราต้องดีจริงนะต้องอดทนอดกลั้นทำดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นด้วยดีคนเดียวไม่พอต้องชวนคนอื่นดีได้ด้วยถึงจะดีจริงต้องชักชวนเขาต้องนำเขาเห็นเขาผิดบอกเขาแก้เขาเราเดินมาถูกทางให้เขาเดินถูกทางถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ทุกก้าวที่ออกไปจากนี้เราเชื่อว่าเราทำดีได้ไม่ต้องไปปฏิญาณกับใครแล้วว่าต่อไปจะไม่ทำนั่นทำนี้ไม่ต้องหรอกของจริงไม่ต้องพูดใจมันแท้แล้วไม่ต้องพูดออกไปแล้วเราก็ทำความดีของเรามั่นคงแน่นอนมั่นคงทุกก้าวเราทำความดีได้และเราเชื่อแล้วความดีนั้นช่วยเราได้จริงๆมากขึ้นด้วยตรงนี้สำคัญถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยการเดินทางมาสู่โครงการพัชรธรรมโครงการนี้เป็นโครงการที่นำร่องพวกเราที่นี่ภายใต้พระบารมีพระเจ้ารันเธอพระเจ้าพัชรกิติยาภาพระดำริของพระองค์ท่านเมื่อวานยังส่งข้อความมาถึงชื่นชมโครงการว่าได้ผลว่าท่านได้อ่านได้ส่งทอดพระเนตรมีพระดำริบ้างอย่างที่สำคัญในการช่วยเหลือต่อไปด้วยมีหลายอย่างที่เป็นตัวอย่างที่ดีนั้นพวกเราแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงว่าคนอื่นก็จะได้เดินตามได้ในนี้ก็ที่เรือนจำจันทบุรีก็เป็นเรือนธรรมะเป็นโครงการนำร่องครั้งแรกเลยที่ไม่ใช่
แดนนรกไม่ใช่ที่ที่กดขี่ข่มเหงคนแต่เป็นที่สร้างคนให้เป็นคนใหม่ออกสู่สังคมซึ่งประเทศไทยมีปัญหาเรื่องนี้มากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากพวกเราไม่ใช่หลวงพ่อมาพบเหมือนมาเยี่ยมญาติวันก่อนไม่ได้มาเยี่ยมญาตินี่เลยมาเยี่ยมญาติเยี่ยมทุกคนนึกถึงจึงมาแล้วก็นึกถึงเนี่ยยังจำหน้าได้เนี่ยหลายคนยังจำหน้าได้หลายคนจำได้เนี่ยผมขาวก็จำได้วันก่อนนั่งหน้าใช่ไหมนี่ไปนั่งข้างหลังเนี่ยจำได้หมดอ่ะอยู่ในเนี่ยเราไปนั่งหลังสุดวันก่อนก็นั่งอยู่กลางๆจำได้ให้ตั้งใจไม่ต้องกลัวเชื่อเถอะออกไปแล้วก็เป็นญาติกันมีอะไรไปหากันได้มีอะไรจดหมายไปถึงได้เลยช่วยอะไรในทางที่ถูกต้องช่วยกันได้เลยไม่ยากหรอกอย่าไปคิดว่าเราออกไปไม่มีใครช่วยเหลือมีก็เรามั่นใจว่าเราดีจริงไหมล่ะที่จะขอให้เขาช่วยเหลือพระองค์ท่านเน้นตรงนี้แหละเรามีดีพอไม่ที่จะพูดคำนี้เราพอฟังแล้วพระองค์ท่านมีปรัชญาชีวิตที่ดีจึงยกมาเป็นปรัชญาของโครงการพัชรธรรมเรามีอะไรดีล่ะที่จะขอให้เขาช่วยเรามีคำว่าดีตรงนี้เนี่ยดีข้างนอกไม่เท่ากับดีข้างในข้อสุดท้ายนะสั้นๆนะมาเยี่ยมจริงๆฟังให้ดีข้อนี้นะดีข้างนอกไม่เท่าดีข้างในคนใช้ของพระเจ้าพระใหญ่คนใช้ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีชื่อนางปุณณทาสีจำได้ไหมมานางปุณณทาสีพระพุทธเจ้าเสด็จไปแว่นแคว้นอื่นออกจากแคว้นโกศลเมืองสาวัตถีไปชาวเมืองอยากจะคิดถึงกันนางวิสาขาพระเจ้าประสิทธิโกศลทุกคนอยากเห็นพระพุทธเจ้าจะฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระเจ้าไปนานได้คิดถึงอยากนิมนต์พระเจ้าอาราธนาพระเจ้ากราบอาราธนาพระเจ้ากลับมาแต่ไม่มีใครกล้าหาญที่ไปอาราธนานางทาสีคนใช้ขออาสาอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีบอกฉันนี่แหละจะขอไปนิมนต์กราบอาราธนากับพระเจ้ากลับมาโปรดพวกเราทั้งหลายก็ถ้าเธอทำได้จะยกเธอออกมาจากความเป็นทาสเลยยกให้เป็นลูกสาวด้วยออกจากเป็นทาสด้วยปลดเลยปลดจากทาสีถ้าทำได้จริงนางก็ไปถึงที่พระเจ้าทรงประทับอยู่กราบอาราธนาพระเจ้าเสด็จกลับโปรดชาวบ้านชาวเมืองนครสาวัตถีพระเจ้าถามว่าถ้าเธอมีอะไรมานิมนต์เรานางตอบอย่างไรรู้ไหมนางบอกว่าไม่มีอะไรเลยมีอย่างเดียวคือถ้าพระเจ้ารับนิมนต์นางจะรับศีล 5ตลอดชีวิตเข้าถึงความเป็นอุบาสิกาในพระศาสนาตลอดชีวิตพระเจ้าปกติรับเนี่ยพิจารณามากกษัตริย์มายังไม่รับเลยรับนางเพราะนางรับศีล 5ตลอดชีวิตมาบัณฑิตมาบุรุษบรมศาสดารับอาราธนาเลยกราบเสด็จกลับเป็นเรื่องใหญ่มากนางได้ปลดเปลื้องจากทาสีเนี่ยความดีของศีลธรรมสังคมของอริยธรรมก็ยอมรับความดีทั้งนั้นดีให้จริงอย่าดีน้อยๆมันพร่องอยู่ดีนิดเดียวแล้วบอกว่าเราต้องการความดีมันไม่เป็นผลเหมือนเราปลูกต้นไม้เพิ่งปลูกต้นเล็กๆลูกยังไม่ทันออกเราไปต่อว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะได้กินลูกมันผิดธรรมชาติปลูกให้จริงให้มันโตให้ได้ให้มันล้นออกมาได้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันโตขึ้นมามันมีลูกเราก็ได้กินมันอย่าท้อถอยกับความดีทำยากนะความดีเนี่ยเห็นไหมทำไม่ดีนิดเดียวไปหยิบยาบ้ามาเม็ดก็นิดเดียวจิตนิดเดียวคลิกถูกจับพอดีไม่คุ้มชีวิตเลยเห็นไหมนิดเดียวแต่พอทำดีเนี่ยมันทำยากสำหรับคนโดยทั่วไปแต่ยังมันไม่ยากถ้าเราตั้งใจจริงเราไม่หยิบมันสักก็จบกันสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้เรารู้แล้วเรามั่นใจแล้วไม่ใครมาใส่เราได้หรอกไม่ใครมาเบียดเบียนเราได้มาแกล้งเรามาแกล้งใส่เท็จใส่ร้ายเราได้ขอให้ดีจริงๆเถอะไม่ต้องกลัวประวัติเราเนี่ยล้างกันได้ความชั่วล้างได้ด้วยความดีใช่ไหมมหาใช่ไหมความชั่วล้างได้ด้วยความดีบาปล้างด้วยกุศลใช่ไหมองคุลิมานเห็นไหมอุทานขึ้นมาเลยฆ่าคนต้องมากมายปฏิบัติธรรมขึ้นมากุศลทำถึงปั๊บดับหมดเลยนะอโหสิหมดเลย
ส้มมังโลกังปปาเสติอภามุโดวจันติมาเห็นไหมยัสสะปปังกตังกัมมังกุศลไปที่ยาติส้มมังโลกังปปาเสติอภามุโดวจันติมาบาปอกุศลล้างด้วยความดีด้วยกุศลผู้ที่ทำออกจากบาปด้วยบุญกุศลได้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์โคจรออกจากเมฆฉะนั้นใช่ไหมคาถานี้ท่องเลยนะเดี๋ยวพวกนี้จะทวนเลยท่องทุกคืนเลยพระพุทธเจ้าตรัสพระองคุลิมานตรัสเมื่อไรก็แล้วแต่ที่มีอะไรในใจท่องคาถานี้แหละดับไม่ได้ดับความร้อนดับอาฆาตดับความไม่ดีในใจเราเนี่ยท่องเลยเดี๋ยวพวกนี้จดไว้หมายจดให้ท่องพอสวดมนต์เสร็จให้ท่องค่ะและแปลพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้พระองคุลิมานนี่บรรลุธรรมแล้วนี่อุทานเลยมันล้างได้จากขุนโจรใช่ไหมจากจอมโจรผู้ดุร้ายโอ้คนกลัวกันมากมายกลายเป็นพระเถระเจ้าศรัทธาน่ากราบไหว้แล้วพวกเราไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ทำอะไรที่เลวร้ายมันแค่เศษเล็กๆมันต้องทำความดีได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นมั่นใจโดยเราต้องนะโมตัสสะเมื่อกี้อธิบายที่ยาวเลยเกือบจะจบแล้วเกือบจะกลับแล้วเอาต่อไปให้ต่อพอน้อมพระพุทธเจ้าแล้วประกาศตนว่าขอถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะใช่ไหมสรณะแปลว่าอะไรที่พึ่งอยู่ยังไม่มีที่พึ่งก็คือผีเปรตร่อนเล่ไปในจรสัมภเวสีเล่ร่อนไปใช่ไหมเปรตคืออะไรโลภผีเปรตที่โลภสัตว์นรกที่มากไปด้วยโทสะพยาบาทใช่ไหมผีเปรตมากด้วยโลภะความโลภไม่จบสิ้นความลุ่มหลงมากไปด้วยความมืดก็คือเดรัจฉานมากไปด้วยเดรัจฉานหมาแมวหมูหมากาไก่เกิดเพราะโมหะโลภะเกิดด้วยเปรตวิสัยเปรตพวกนี้เกิดด้วยโลภะจิตโทสะสัตว์นรกเลยมันจำแนกไว้จริงๆแม่อยู่อย่างนี้เป็นคนเนี่ยก็เรียกคนเปรตเพราะโลภะคนนรกเพราะโทสะคนเดรัจฉานเพราะโมหะจิตเนี่ยมันลงไปเป็นนั่งพอนั่งฟังธรรมในศาลานั่งเรียบร้อยข้างหน้าแต่ข้างในเหมือนลิงแหละเล็กๆผู้ที่ท่านเป็นพระปฏิบัติท่านมองเห็นข้างในเป็นลิงทำปลิ้นตาหลอกล่อแป๊กเพราะอะไรนั่นจิตของโมหะมิจฉาทิฏฐิแต่ข้างนอกเรียบร้อยถ้าตายกันนั้นนะเดรัจฉานตามจิตนั่นแหละเรื่องจริงจิตนี่มันเกิดทุกขณะเกิดดับเอาอะไรที่นั่งอยู่เนี่ยกรรมเก่ามันมาปฏิสนธิเกิดขึ้นมาแต่จิตนี่เดินต่อไปมันสั่งสมต่อไปทุกขณะเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆอย่าขาดทุนไหนๆเราลงทุนทั้งชีวิตมาอยู่ตรงนี้แล้วได้เรียนมหาวิทยาลัยที่นี่ยิ่งใหญ่มากมีผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนั่งมีผู้ดูแลเรียนประจำเราเนี่ยอยู่สั้นหน่อยนะส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อดูปี2 ปีถ้าอยู่นานๆก็ได้กำไรเนาะได้กำไรชีวิตเอานะกำไรชีวิตนะรู้จักแล้วจากไปเราจะคิดถึงนะผู้อำนวยการคิดถึงพัสดีคิดถึงทุกคนใช่ไหมคิดถึงวันญาติมิตรอยู่กันแล้วเนี่ยมานั่งมันก็เป็นคุกกันที่เนี่ยนั่งเลยเหมือนใช่ไหมสบายนี่แต่เห็นแต่พวกเราไม่เห็นกันนะที่นั่งทางโน้นยังไม่รู้เลยนั่งคุยกับพวกเราอยู่เนี่ยอยู่ให้มีความสุขต่อไปจะให้นะต่อไปถึงพุทธธรรมสังฆัมสรณะถึงทุกครั้งให้ถึงด้วยจิตเนี่ยโซ่ตรวนเราก็จะหลุดทีละข้อโซ่ตรวนกรรมเนี่ยจะหลุดทีละข้อเปล่งวาจาครั้งจะหลุดเปล่งวาจาครั้งจะหลุดขอให้ถึงที่จิตเนี่ยของจริงอันวิบากกรรมที่มันก่อกลุ่มจิตเราก็จะลดไปเมื่อตัวนั้นลดไปเนี่ยไอ้กรรมข้างนอกมันชดใช้ตามเหตุปัจจัยและมันมีสิ่งดีเข้ามาช่วยเสริมให้เรานี่หลุดเร็วขึ้นด้วยมันอยู่ที่ใจนะอยู่ดีขึ้นดีเห็นปั๊บคนนี้น่าช่วยเหลือเห็นคนนี้ควรให้ไม่รู้จักกันเลยทำไมเขาช่วยเราเพราะเรากำลังบำเพ็ญเพียรความดีอยู่ความดีไปโดนใจให้เขาช่วยเรามองเราขึ้นไม่ต้องพึ่งใครเลยพึ่งความให้ใจพึ่งความดีตนเองให้ได้และได้ผลอยากได้อะไรอธิษฐานตรงนี้แหละเดี๋ยวพวกนี้สอนได้อีกอันหนึ่งนะมหาอยู่นานๆอย่าเพิ่งไปไหนนะถ้าไปทุกคนคิดถึงแย่เลย
ใช่ไหมแล้วใครจะช่วยพวกนี้นะเดี๋ยวให้มาช่วยในโครงการนะเดี๋ยวอย่าพระองค์ท่านถามว่าหลวงพ่อมีใครบ้างที่อยากจะขอมาช่วย ที่เป็นนักโทษที่ใกล้จะหลุดแล้วก็มีผู้ต้องขังที่นิสัยดีต่างๆเขียนมาให้เลยเนี่ยอยากมาขอมาหาช่วยเพราะถ้าไม่มีมาหาช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะใช่ไหมหาเดี๋ยวหาสตังค์ให้พออยู่ได้แต่อยากให้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเพราะมีความรู้นะนี่มาพูดกับมหาด้วยอย่าไปทิ้งนะเส้นทางโพธิสัตว์เนี่ยใช่ไหมก็เรามาเพื่อช่วยคนไปเกิดเป็นหมาเพื่อช่วยหมาไปเกิดเป็นปลาเพื่อช่วยปลาไปเกิดเป็นลิงเพื่อช่วยพวกลิงไปเกิดในกลุ่มสัตว์เพื่อช่วยคนกลุ่มสัตว์นั้นใช่ไหมยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ถ้าเราไม่ทุกข์เราจะรู้ไหมว่ามันทุกข์แล้วเราจะช่วยเขาได้ไหมว่าเรายังไม่รู้เขาทุกข์เลยเรานี่ต้องทุกข์ก่อนโอ้ยพลาดนิดเดียวเห็นไหมอยู่สวรรค์ตกนรกเลยใช่ไหมเทวดาตกนรกทันทีเลยนึกว่าดีแล้วมีความรู้ใช่ไหมทุกอย่างนิดเดียวคลิกผิดจังหวะเห็นไหมบังเอิญวันนั้นถ้าไม่คลิกเสียแล้วก็ไม่มีเหตุเห็นไหมแต่ว่าไม่มีคำว่าบังเอิญของชีวิตเหตุปัจจัยถูกไหมสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้มีใช่ไหมมาท่องตลอดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับนี่อิทัปปัจจยตาเพราะอาศัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นท่องตลอดแต่เอาตัวยังไม่รอดมันต้องมาอยู่ให้ได้ความเพียรต่อไปอย่าถอยอย่าดูถูกตัวเองเอาความรู้เนี่ยประสบการณ์ทำให้ช่วยคนได้ไปหาข้าวหาน้ำกินเรื่องเล็กหรอกหมามันกินได้เลยแต่เราทำไงช่วยคนอื่นได้มีชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่กลางทุ่งไม่มีใบไม่มีกิ่งไม่มีค่าแต่ต้นไม้นี้มีใบมีกิ่งมีค่าเลยเพราะมีร่มเงาใช่ไหมทำตัวให้มีคุณค่าให้เป็นที่พึ่งของตนให้ผู้อื่นได้สิจะมีคุณค่าเหมือนต้นไม้ต้นนั้นใช่ไหมมหาแล้วเรายังก็ต้องตายแน่นอนโถ่ใช่ไหมดีมากเนี่ยเดี๋ยวให้ช่วยเหลือเนาะเดี๋ยวพ่อให้สนังต่อสรณะสรนังแปลว่าที่พึ่งที่กระจัดไฟตราบเท่าชีวิตจะไม่ถึงสู่คือพระนิพพานวันนี้ได้พูดกับพวกเราเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับคณะนะบุตทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิดังๆเลยสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิบุตทังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิบุตทังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทีสนคัมมนังนิธิตังปะนาติปตาเวรมณีสิกขาปัดังสัมมาดิยามิต้องเข้าใจนะเราเวรมณีละงดเว้นเด็ดขาดการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็คือสัตว์เหมือนกันไม่ใช่ว่าสัตว์ใหญ่กับสัตว์เล็กบาปกรรมจะต่างกันมันก็บาปกันฆ่าสัตว์เหมือนกันเราไม่ฆ่าไม่ใช้ผู้อื่นฆ่าไม่ยินดีในการฆ่าต้อง3 อย่างเนาะ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาดิยามิกามิสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาดิยามิมุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาดิยามิสุราเมรยมัจจปมาตาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาดิยามิอิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนิพุติยันติตัสมาสิรังวิโสทะเยต่อไปปนมมือไว้สั้นๆทุกครั้งที่เราสมาทานศีลให้เราสำรวมกายวาจาใจทุกครั้งแล้วก็ปิดตานะเพื่อให้จิตเรานั้นรวมรู้อยู่ที่กายนี้ตั้งอยู่ที่กายของเราให้จิตนั้นมีสติคือมีการกำหนดมีปัญญามีการรู้เท่ากำหนดผู้รู้เท่ารู้ทันให้เกิดความรู้ขึ้นในการกำหนดนั้นคือกำหนดต้องรู้ว่าเราสมาทานศีลนี้ไม่ใช่แค่พูดเล่นพูดลอยๆพูดว่าตามที่เขาว่าจะต้องมีเจตนาตั้งเจตนาเป็นตัวกรรมเจตนาคือว่าตั้งเจตจำนงแน่วแน่ในการละเว้นงดเว้นการกระทำการลักทรัพย์การใช้ผู้อื่นลักยินดีที่เขาลักเขาได้มาด้วยการมิจฉาชีพทั้งหลายการประพฤติผิดล่วงเกินในบุคคลมีเจ้าของทั้งหลายข้อที่สี่นี่สำคัญมากการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลส่อเสียดตีฉินนินทาทั้งหลายหรือจะจับใหม่ก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลทั้งหลายต้องระวังเราจะไม่ใช้คำพูดการพูดจาที่สิ้นเปลืองอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็อย่าไปพูดไม่เป็นไปประโยชน์โดยธรรมะไม่ตรงธรรมไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปพูดเก็บปากไว้ไม่เสียศีลไม่พร่องศีลมีสัจจะในการพูดเมื่อเรานั่งตรงนี้เขาก็เชื่อถือเราว่าเราเป็นผู้ที่ไม่พูดเท็จใครๆก็ยอมรับเราแต่เราพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อเป็นที่รู้กันว่าเราเป็นคนที่พูดไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ก็เป็นโทษกับเราเองสุรามีระยะคือการทำลายโดยให้ขาดจากสติปัญญาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการทำให้เรานั้นเสียสติเมื่อเราสติไม่มีปัญญาไม่เกิดเราก็ทำผิดได้ทุกข้อเนี่ยทำผิดได้ทุกข้อเพราะการเสพสุรามีระยะเสพติดทั้งหลายนั่นคือการทำลายตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากเป็นคนไม่เมตตาตนเองคนเราถ้าไม่รักตนเองแล้วเนี่ยเราจะไปเรียกร้องให้ใครมารักเรานั้นไม่ใช่ฐานะมันผิดเราต้องรักตนเองให้ถูกต้องก่อนพอรักตนเองในความหมายของธรรมะก็คือไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่คิดชั่วไม่ทำชั่วไม่พูดชั่วไม่เก็บความคับแค้นความทุกข์ไว้ในใจสละไปสิ่งนี้เป็นความคับแค้นทุกข์ใจก็สละทิ้งไปไม่คิดพยาบาทไม่คิดเบียดเบียนใครแล้ววางศาสตราอาวุธวางคำพูดที่เป็นหอกเป็นดาบทั้งหลายเราก็สบายใจไหมสบายใจเราไม่ต้องไปคิดเบียดเบียนใครแล้วเราเป็นผู้ไม่มีเวรไม่ก่อกรรมกับใครแล้วเนี่ยเรานอนก็หลับตื่นก็สบายไม่เหมือนคนที่ยังคับแค้นเครียดแค้นจริงจังพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็ต้องตกอยู่ในไฟนรกต่อไป
เราจะเป็นผู้ที่ดับไฟนรกได้ด้วยปัญญาของเราเนี่ยแหละดับในเบื้องต้นได้ดับด้วยการประพฤติถูกต้องอย่างตามที่กล่าวเอาศีลเนี่ยดับทุกข์ดับไฟนรกได้สิเลนะสุขติยันติจึงเกิดสุขติขึ้นกติของความสุขขึ้นโภคสัมปดาไม่ยากจนเลยไม่จนใจคนเราถ้าไม่จนใจสักอย่างเนี่ยออกไปแล้วทำอะไรก็ได้หมดการจะทำมาหากินต่างๆไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่ถ้าจนใจสักอย่างมันจบเลยนะสิ้นคิดทันทีนี่ปุติงก็ดับแล้วมันก็เย็นเราดับให้มันเย็นได้ด้วยศีลนี่แหละอันที่กล่าวตรงนี้จะเป็นเรื่องจริงๆไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆกันเราต้องเชื่อมั่นจริงๆเป็นสัจธรรมที่สืบเนื่องมายาวนานเป็นครูธรรมของโลกเกิดก่อนทุกศาสนาไม่ใช่เกิดในเฉพาะพุทธศาสนานะพุทธศาสนาหยิบออกขึ้นมาใช้เพราะมีประโยชน์กับชาวโลกเรื่องนี้มีมานานนะโลกจึงสันติสุขเพราะมีครูธรรมคือศีลห้านี่แหละเป็นสำคัญเมื่อเรามีศีลที่ครบสมบูรณ์นั้นก็ได้ชื่อเป็นสัตตบุรุษเป็นคนดีที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นคนดีทั้งหมดใครต้องมาชี้มาบอกไหมว่าเราเป็นคนดีไม่ต้องเรานี่ต้องรับรองตนเองได้ว่าเราคิดดีพูดดีทำดีเป็นเราเป็นผู้มีศีลเหมือนนางปุณณทาสีที่กล่าวไปเป็นผู้มีศีลยกศีลขึ้นเพื่อประกาศว่าตนเองจะรับศีลห้าตลอดชีวิตจะพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมขอพระองค์ได้รับอาราธนานิมนต์เสด็จกลับโปรดชาวพระนครสาวัตถีเถิดพระเจ้าทรงรับนิมนต์นั้นด้วยคุณความดีที่ยิ่งนั้นขณะพระเจ้าเนี่ยแสดงตนพระองค์ท่านยอมรับความดีเกิดขึ้นจากนางทาสีที่รับศีลห้าให้เป็นอนุสติพวกเราทุกคนว่าเราทำความดีให้มั่นเลยศีลนี่แหละคุ้มครองให้เราปลอดภัยพ้นภัยทั้งปวงได้จริงๆในวันนี้และเบื้องหน้าที่เราจะเดินทางต่อไปการเดินทางมาพบในวันนี้ก็คงสั้นๆแล้วก็ให้เราทั้งหลายนั้นให้สงบนิ่งกำหนดที่จิตว่าขอสัตว์ทั้งหลายในแว่นแคว้นนี้ไม่ในเขตแดนราชทัณฑ์นี้และนอกเขตแดนนี้ทั้งหมดในแว่นแคว้นนี้ทั้งหมดจะมีความสุขอย่าได้มีเวรอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจะมีความสุขนี้เกิดขึ้นจากการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนจะมีความสุขเกิดขึ้นจากความละความคับแค้นแก่ความทุกข์ใจจงรักษาตนให้มีความสุขพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดถ้าเราคิดได้เช่นนี้ทุกวันทุกคืนจิตเราก็จะเกิดเมตตาขึ้นเป็นความเมตตาต่อตนเองรักตนเองอย่างถูกต้องและรักผู้อื่นอย่างถูกธรรมะรักให้ถูกธรรมะไม่เป็นโทษไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแต่ถ้ารักผิดไปจากธรรมะรักนั้นคือยาพิษให้โทษให้พิษให้ภัยหลวงพ่อจะอนุโมทนาบุญกุศลกับทุกคนที่ได้ทำความดีต่อเนื่องและก็ทุกคนนั้นเดินทางผ่านอุปสรรคเครื่องกีดขวางชีวิตณขณะนี้ไปด้วยอำนาจแห่งธรรมโดยดุษฎีให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาและความดีของตนเองเพื่อจะเดินไปข้างหน้ามุ่งสู่เส้นทางความดีต่อไปจะได้ไม่คืนกลับมาสู่ความทุกข์ความคับแค้นถูกกักถูกขังอยู่ในอุปสรรคกีดขวางหรือขวากหนามทั้งหลายดังที่เคยผ่านมาด้วยอำนาจแห่งความดีที่เราก็ได้กระทำครั้งนี้ยกขึ้นเป็นสัจจะวาจาว่าบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บูชาธรรมะที่หลวงพ่อพระอาจารย์ยองโสได้สาธยายบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สมาทานศีลสมบูรณ์แล้วด้วยอำนาจแห่งคุณความดีที่ได้ปรากฏเกิดขึ้นณบัดนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านั้นพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงอุปสรรคกีดขวางใดๆวิบากกรรมใดที่เป็นอกุศลที่สืบเนื่องไม่ผลณบัดนี้นั้นเพิ่งสูญสิ้นสลายไปด้วยอำนาจแห่งคุณความดีนี้เถิดและขอให้เขาจะมีเบื้องหน้ามีแต่ความสุขความเจริญพบแต่สิ่งที่ดีสืบต่อไปตราบที่สุดก็คือดับทุกข์ได้สิ้นจริงยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนะปะกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ
สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรสโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพบีติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีดิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจจาวุฒปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดาโสธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดาโสธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสดาโสธิภวันตุเตสาธุพร้อมกัน3 ครั้งกราบพร้อมกันกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกครั้ง